ใบหยกคุกแอทโฮมก็คือเราจะมาทำที่บ้านเลยคุณอยู่บ้านมีคนมาทำให้กินโดยเชฟโรงแรมได้มาตรฐานความสะอาดนะก็เป็นเราแล้วยังอยากทานเลยก็ยกทุกอย่างมาอยู่ที่บ้านคุณไม่ต้องห่วงเรื่องความไม่สะอาดนะเพราะเชฟมาจากโรงแรมใครว่างก็ลองสั่งดูต้องสั่งจองนะเพราะว่ามีจำนวนจำกัด